สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระดาษเป็นพลาสติกลูกฟูกนะครับผมเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมที่เรียกกันนะครับผมจะนำมาทำเป็นลักษณะของกล่องใส่มีดเก็บใช้ในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดครับ